ผู้หมวดฉันเดาว่าภพทัพน้ำเงินก็เหมือนภพพันเราต้องสั่งการในรถบัญชาการแน่ไม่ตั้งศูนย์บัญชาการแบบถาวรหรอกเรื่องนี้ไม่ต้องมาสอนฉันถึงจะหาบัญชาการก็ต้องดูจากการวางกำลังของหน่วยรักษาความปลอดภัยเพื่อหาเบาะแสเจออะไรไหมไม่เจอแม้ที่ทำการตำบลจะเป็นศูนย์กลางการรบแต่เห็นได้ชัดว่าศูนย์บัญชาการไม่ได้อยู่ที่นั่นรายงานภพพันกอง102และหน่วยสมทบถึงด้านตะวันออกของตำบลตงเจียแล้วตอนนี้พร้อมจู่โจมแล้วกอง103และหน่วยสมทบถึงด้านตะวันตกของตำบลตงเจียแล้วตอนนี้พร้อมจู่โจมแล้วอีก5 นาทีจะจู่โจมที่ทำการตำบลรายงานอาวุธหนักทัพน้ำเงินอยู่ห่างเราไม่ถึง10 กิโลเมตรอีก15 นาทีจะถูกขนาบหน้าหลังกอง102กอง103หลังบุกเข้าไปในตำบลตงเจียต้องกระจายกำลังสลับฟันปลาทันทียึดจุดได้เปรียบ 3-4 จุดสกัดกั้นกำลังเสริมของศัตรูรับทราบกอง102กอง103จัดกำลังระดับหมวดทันทีตั้งหน่วยจู่โจมขนาดเล็กตามแผนการรบที่วางไว้พอปะทะศัตรูให้บุกเข้าไปในเมืองทันทีแผนกระจายกำลังของกัวจือเจี้ยนเข้ากับหลักการรบในเมืองจริงๆถือว่าไหวตัวทันแต่ด้วยระดับแทคติกการรบในเมืองก็แค่ยื้อเวลาได้อีกหน่อยไม่มีประโยชน์อะไรหรอกรายงานภพพลน้อยมีข่าวกรองใหม่ตรงนี้คือหน่วยไหนทำไมถึงไม่ขยับเลยยืนยันแล้วอยู่บนทางด่วนกอง101ทัพแดงที่ถูกตีแตกพวกเขาไปหลบทำไมตรงนั้นสงสัยจะโดนตีจนกลัวคนและอาวุธซ่อนตัวได้ดีมากแถมยังจัดกำลังได้ดีหน่วยจู่โจมเราเลยเข้าไม่ถึงในเมื่อเป็นแบบนี้จับตาดูให้ดีครับทุกกองร้อยอย่าเพิ่งหล่นสร้างแนวป้องกันทันทีเกิดอะไรขึ้นเราถูกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวนหนักเปลี่ยนความถี่เชื่อมต่อไหมทันทีครับกอง101กอง102ได้ยินแล้วตอบด้วย
ตอนนี้กองร้อยเสริม2 กองของทัพแดงแทบจะเละแท้หมดแล้ว อีกกองก็รอแร่ไม่กล้าออกมา แถมหน่วยจู่โจมทางอากาศที่ให้ไป พวกเขาก็ยังไม่ได้ใช้ ที่บอกว่าเป็นรูปแบบใหม่ ไม่เห็นมีเลย การรบครั้งนี้น่าเบื่อชะมัด ตรงนี้มีหน่วยรบพิเศษเฝ้าอยู่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือศูนย์บัญชาการทัพน้ำเงิน ลุยไหม ต้องลุยสิ แต่ลำพังพวกเราแค่นี้ เกรงว่าจะสู้ไม่ได้ แล้วจะทำยังไง รู้ความถี่หน่วยรบพิเศษไหม รู้ ดี ติดต่ออย่างเม่าหลินทันที ไม่ได้สัญญาณรบกวนหนักมาก หูฟังฉันคลื่นเดียวกับหน่วยรบพิเศษ ฉันจะลองใช้วิทยุสื่อสารดู แต่วิทยุยังใช้ไม่ได้เลยนะ ความถี่วิทยุสื่อสารต่ำขนาดนั้น ยิงไม่น่าได้ไหม ระบบรบกวนจะเน้นกวน คือคลื่น 2G ถึง 4G ความถี่ของคลื่นพวกนี้ล้วนสูงกว่า 2,000 เฮิรตซ์ แต่วิทยุต่ำกว่า 500 เฮิรตซ์ เลยไม่ถูกรบกวน แต่วิทยุมีระยะจำกัดนะ สิ่งที่เราติดตั้งคือ ระบบวิทยุคลื่นสั้นรุ่นล่าสุด น่าจะเชื่อมต่อได้ ฮันนี่แบดเจอร์ ฮันนี่แบดเจอร์ ชีตาเรียกฮันนี่แบดเจอร์ นี่ฮันนี่แบดเจอร์ชีตาพูดมา ฉันเจอจุดที่น่าจะเป็นศูนย์บัญชาการ ต้องการให้คุณมาจัดการเอง ขอพิกัดหน่อย ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ จำสถานที่ไว้ คืออุโมงค์ใต้ดิน พิกัดที่แน่ชัด เดี๋ยวฉันส่งให้ พวกเราถอนตัวก่อน หลุย ชีตา เมื่อกี้หน่วยจู่โจมกองร้อย2 และ 3 โดนชวดเดียวของศัตรู โจมตีอย่างหนัก กองกำลังแตกพ่ายแล้ว โปรดจัดการตามความเหมาะสม รับทราบ รองพบกองร้อยสุวี คุณรีบกลับไปที่ซ่อนอาวุธของกองร้อย นำทีมไปทางที่ทำการตำบล ระวังด้วย หลังจากออกเดินทาง ต้องกระจายกำลังคน คุมกันอาวุธหนักสลับกันไป รับทราบครับ พวกเวนั่นมีจวด แต่พวกมันกลัวทหารราบ แล้วคุณล่ะ ฉันจะไป2 ฝั่งของที่ทำการตำบล เพื่อกู้อาวุธกองร้อย2 และ 3 จำไว้ เคลื่อนไหวให้ไว ตรงฟางชิงเทียน ทำไมไม่รายงานเรื่องแผน2 กับ 3 ทันที เมื่อกี้สถานการณ์ฉุกเฉิน ฉันกำลังจะรายงาน โดนโจมตีของนายล่ะ ฝึกมาตั้งนาน เอาไว้โชว์หรือไง ทำไมไม่ช่วยโจมตี สนาธิการเจิง ตอนนี้มีโดรนโจมตีแค่1 ลำ ขีปนาวุธก็น้อย ฉันอยากหาเป้าหมายหลักก่อนค่อยยิง โอเคฉันรู้แล้ว ตั้งแต่นี้ไป ฟังคำสั่งฉัน ร่วมมือกับฉันโจมตีที่ว่าการอำเภอ ฉันจะส่งพิกัดโจมตีที่แม่นยำให้ รับทราบ ทีมเมื่อกี้จับไม่ได้ นึกว่าจะมาอีกหลายทีม ไม่คิดเลย จะมีลูกแมวน้อยมาแค่3 ตัว หมดสนุกเลย ดูจากท่าทางต้องเป็นเหลาอย่างแน่ ฉลาดจริง
ตอบถูกแล้วของดีทั้งนั้น เอาไปสิ ขอบคุณครับรองผู้บังคับกองร้อย ไม่ต้องขอบคุณ แพ้ให้นาย ไม่น่าอายหรอกหมาป่ารายงานสถานการณ์วายฉันคือหมาป่านกปากแดง4 ตัวเข้ากรงแล้ว รับทราบได้เหล่าอย่างเรียนแบบเสียงฉันได้เหมือนมาก ไปฝึกมาตอนไหน แค่ฝึกเล่นๆส่งพิกัดแล้ว ส่งพิกัดเป้าหมายแล้ว ยิงครับสนาธิการเจอกองกำลังสีน้ำเงินคงไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้คงเป็นแค่เฮือกสุดท้าย ดี รองผู้บังคับกองร้อยสวีนายนำคน10 กว่าคนไปเอง บุกเข้าจากด้านหลังขวาของที่ว่าการอำเภอ จากตรงนั้นขึ้นดาดฟ้าได้เลย ยึดจุดได้เปรียบไว้ การรบหลังจากนี้ก็จะง่ายขึ้น ครับ ยังไม่ถึงนาทีสุดท้าย อย่าเพิ่งด่วนสรุปผลแพ้ชนะ ไอ้หนุ่มนี่ ถึงกับใช้โดนโจมตีเลยพลิกสถานการณ์ได้ดี เจิงมู่หานทำผลงานได้เยี่ยมมาก สมกับที่ผู้บังคับกองพันไว้ใจ ลมแรงพิสูจน์ยากแกร่ง วิกฤตสร้างวีรบุรุษผู้เด็กแสบกองร้อย1 ตอนที่ให้เจิงมู่หานเป็นผู้บังคับกองร้อยทั้งร้อยก็ไม่ยอม ดูตอนนี้สิเป็นไงล่ะ วีเฟิงก็เจิงมู่หานไม่ใช่เหรอที่ดึงพวกเขาขึ้นมาจากหลุมโคลนถอยชนะแล้ว ยินดีด้วย ลำบากหน่อยนะ ดี รายงาน
ผู้บังคับกองพันยึดเป้าหมายได้แล้ว การซ้อมรบจบลงแล้ว ไม่ถูก ศูนย์บัญชาการสีน้ำเงินยังไม่ปรากฏ จะจบได้ยังไง พวกนายดีใจอะไรกัน เอาตัวประกันไหม ตัวประกันที่เพิ่งจับมาสดๆ ของดีราคาถูก คงแท้แน่นอน ราชาฐานโดนจับแล้ว เป็นราชาฐานจริงๆ สู้ตายไปเลยดีกว่า ได้ยินว่าราชาฐานเมื่อก่อนก็อยู่กองพลของพวกเขา สนิทกันมากทรยศหรือเปล่า รบเสร็จแล้ว กองกำลังก็แยกย้ายเถอะ กองกำลังสีน้ำเงินของเรา ขอเสนอให้สงบศึก ถ้าไม่ยอม ที่ในอุโมงค์ยังมีตัวประกัน เราจะฆ่าทิ้งทีละคน ถ้ายังอยากสู้ต่อ ก็ได้นะ แต่ก็เหมือนกับการสู้ระดับปลายปืน ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ผู้บัญชาการหมาแจ้งทีมควบคุมการฝึก จบการซ้อมรบ รอสรุปผล ครับ ทีมควบคุมการฝึกโปรดทราบ การซ้อมรบจบลงเพียงเท่านี้ รอสรุปผล ช่วยต่อวิดีโอให้ฉันที ฉันต้องการคุยกับหัวหน้าทีมสังเกตการณ์ครับ หัวหน้าทุกท่าน ศาสตราจารย์จากผลงานของกองพันวิเฟิงเมื่อกี้ พวกคุณก็เห็นแล้ว ปัญหาเยอะมาก ไม่สามารถวิจารณ์ได้หมด การสังเกตการณ์วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวฉันจะส่งรายงานฉบับละเอียด ให้หัวหน้าทุกท่านเหลาหลง เล่นแรงไปหรือเปล่า คนดูเยอะขนาดนี้ รองผู้บัญชาการเหลียงจะเสียหน้าเอาได้ คุณค่าที่กองทัพน้ำเงินมีอยู่ ก็เพื่อเปิดเผย ปัญหาที่กองทัพแดงมี เสียหน้าตอนนี้ ยังดีกว่าไปเสียหน้าวันหลัง กองพันวิเฟิงของโกจือเจี้ยน ปัญหาเยอะเกินไป ยิ่งพวกเราเล่นแรงเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีประโยชน์ต่อพวกเขา ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ครั้งนี้ถือซะว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่เรามอบให้พวกเขา ดูบิกคุณค่าของเรา วันนี้ขายหน้าชะมัด ถึงแม้ว่าการรบในวันนี้ จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ส่วนตัว ฉันคิดว่ายังมีอีกหลายจุดที่ทำได้ดีมาก มีปัญหา เราก็แก้ปัญหา ไม่เห็นต้องท้อแท้เลย ฉันคิดว่าสิ่งที่เราต้องทบทวนให้ดีคือ วันหลังถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้อีก พวกเราห้ามปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำการกระทำของเรา นอกเสียจากว่า ครั้งนี้กองพันวิเฟิงของเราจะถูกพวกขบถขยี้จริง ๆ จะแพ้หรือชนะกัวจือเจี้ยนอย่างฉันรับได้หมด แต่คุณดูสิ วันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบรูบิกของเรายังไม่ได้หมุนเลย มีแต่โมดูลย่อยที่หมุนเอง ฉันขอโทษก่อนเลย ความผิดพลาดแรกของวันนี้ ฉันเป็นคนก่อเอง วันนี้อารมณ์ฉันไม่ค่อยดีจริงๆ แถมยังมีช่วงที่ไม่มีสมาธิ พวกคุณสองคน วันนี้ไม่รู้สึกหรอว่า บรรยากาศบนรถบัญชาการของเรา มันแปลกๆตั้งแต่ต้นจนจบ คนเป็นถึงสนาธิการใหญ่ ผู้พัน พวกคุณสองคนคือตัวหลักของการซ้อมรบครั้งนี้ อารมณ์ของพวกคุณสองคนมีปัญหา รูบิกนี้จะหมุนได้ยังไง ถ้าเกิดรูบิกนี้หมุนขึ้นมา ก็คงเป็นการหมุนมั่วๆ หมุนสเปะสปะ สางให้เถียนครับ รบเสร็จแล้ว คุณมีภารกิจสำคัญหนึ่งอย่างที่ต้องทำ เชิญหัวหน้าสั่งการ รับรองว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จ พากองพันวิเฟิงของฉัน กลับมาให้ฉันอย่างปลอดภัย ขาดนอดไปหนึ่งตัว ฉันจะเอาเรื่องคุณ ท่านผู้การวางใจได้ รับรองว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จ เรื่องอารมณ์ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลามาแก้ กลับถึงค่าย กินให้อิ่ม ทำใจให้สงบ
ค่อยคุยก็ยังไม่สายเข้าใจไหมรับรองว่าจะไม่คุยเรื่องอารมณ์กัวจือเจี้ยนผู้การมีเรื่องจะคุยกับคุณกัวจือเจี้ยนคุณไม่มีอะไรจะพูดกับฉันเหรอรายงานผู้การไม่มีฉันจะบอกคุณให้นะกัวจือเจี้ยนการรบครั้งนี้ดูผิวเผินเหมือนจะเสมอแต่ก็เปิดเผยปัญหาออกมาเยอะมากเปิดเผยตอนนี้อาจจะทำให้พวกเราเสียหน้าแต่ถ้ามองจากการพัฒนารูบิกคุณค่าของคุณในระยะยาวก็ไม่ใช่เรื่องแย่จุดนี้ถ้าคุณดูไม่ออกตำแหน่งผู้พันกองพันวิเฟิงของคุณก็คงเสียเปล่าฉันหวังว่าคุณจะเป็นผู้บัญชาการที่มีคุณสมบัติเหมาะสมขอบคุณผู้การฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังผู้พันกัวเอาล่ะเราฟังหัวหน้าเถอะปัญหาที่ควรคุยไม่คุยกันตรงนี้เดี๋ยวตอนไปหยางเมาหลินกับเหลียงหง ไปกับฉัน ไม่ต้องหรอก ครูฝึก ฉันไปกับคุณ โอเคเจ็บใจใช่ไหมคุณทั้งพยักหน้าทั้งสายหัวหมายความว่าไงผู้พันคุณอย่ามาชวนฉันคุยเลยคล้ายๆเราคุณรู้ใจหลงหยวนซานที่สุดคุณต้องพูดความจริงกับฉันความจริงแล้วตั้งแต่ตอนแรกที่สนาธิการเจิงเจอพวกเขาผู้การหลงก็วางแผนไว้หมดแล้วที่ไม่จับสนาธิการเจิงสักทีเป็นเพราะคิดว่าคนที่สนาธิการเจิงพามาไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เข้าใจแล้วโชคดีที่เขาไม่ได้จับเจิงมู่หานไม่งั้นเราคงแพ้ราบคาบกว่านี้ผู้การหลงรู้ใจฉันดีเกินไป ฉันสู้เขาไม่ได้หรอกแล้วถ้าเพิ่มฉันเข้าไปล่ะเราสองคนจะสู้เขาได้ไหมงั้นน่าจะ50-50ผู้การหลงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอผู้พันเธอเพิ่งจะเจอมาไม่ใช่เหรอหยางเมาหลิน ฉันจะบอกเธอนะ ไม่มีใครเป็นผู้ชนะได้ตลอดหรอก ต้องมีสักวันที่พวกเราจะเอาชนะหลงหยวนซานได้แน่ฉันติดต่อให้แล้วนะการผ่าตัดแม่ของเธอสำเร็จด้วยดีพ้นขีดอันตรายแล้วเธอวางใจได้รอพอกลับไปเธอค่อยกลับไปเยี่ยมแม่ก่อนเรื่องลางานปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเองขอบคุณค่ะผู้ชี้แนะเหลียงหงบ้านเธอเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมเธอถึงรอจนการซ้อมรบจบลงค่อยมาบอกฉันกองทหารของพวกเราไม่ใช่ว่าจะได้ความปราณีหรอกนะแน่นอนว่าการที่เธอเสียสละเรื่องส่วนตัวเพื่อส่วนรวมจิตวิญญาณแบบนี้เป็นสิ่งที่คุ้มค่าให้พวกเราทุกคนเรียนรู้ไว้แต่ว่าบางเรื่องถ้าฝืนแบกรับไว้คนเดียวมันก็แบกกลับไม่ไหวหรอกเธอสังเกตไหมกองพันวิเฟิงของพวกเราแต่ละคนล้วนเป็นวีบุรุษคนเก่งแต่ทำไมกันล่ะทุกครั้งที่รวมตัวกันผลลัพธ์ถึงไม่ออกมาดีเลยเธอคิดไหมว่านี่ก็คือรูบิกแห่งคุณค่าของพวกเราที่ยังไม่เคยหมุนได้จริงๆเลยสักครั้งและเป็นหนึ่งในสาเหตุด้วยพวกเธอชอบเอาความลำบากทั้งหมดมาแบกรับไว้คนเดียวเกินไปไม่ยอมไปขอความช่วยเหลือจากทุกคนขอบคุณนะผู้ชี้แนะเรื่องที่บ้านของฉันมันเกิดขึ้นกระทันหันเกินไปหน่อยแล้วดันมาตรงกับการซ้อมรบพอดีฉันรู้ว่าหน้าที่ของฉันคืออะไรในจุดนี้ฉันเชื่อใจเธอมากนะกัวจือเจี้ยนที่อารมณ์เสียใส่เธอก็เป็นเพราะการซ้อมรบครั้งนี้ทำได้ไม่ดีพอเขาร้อนใจก็เลยอารมณ์เสียฉันจะตักเตือนเขาให้ดีๆเลยเขาไม่ได้ทำผิดหรอกเป็นฉันเองที่ยังไม่เป็นมืออาชีพพอบางทีพวกเธอสองคนก็น่ารักดีนะเมื่อกี้เขาให้เธอกลับไปพร้อมกับเขาเธอยังไม่ยอมนั่งรถคันเดียวกับเขาเลยตอนนี้กลับมาพูดแทนเขาซะแล้วฉันแค่ไม่อยากเห็นหน้าเขาชั่วคราวบางทีฉันอาจจะไม่เหมาะจริงๆที่จะเป็นหัวหน้าสนาธิการของเขาก็ได้เหลียงหงพวกเราอยู่ด้วยกันมาร่วมงานทำงาน
มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ประสบการณ์ของฉันบอกว่า ถ้าเลี้ยงหองอย่างเธอ ยังเป็นหัวหน้าเสนาธิการคนนี้ไม่ได้ ก็ไม่มีใครเป็นหัวหน้าเสนาธิการคนนี้ได้แล้วล่ะ อีกอย่างฉันเชื่อมั่นว่าฉางเจี้ยนรูหง การรวมตัวนี้ในสักวันหนึ่ง จะต้องไร้พ่ายได้อย่างแน่นอน ผู้ชี้แนะทำไมแม้แต่คุณถึง เลี้ยงหง ฉันน่ะชอบมากๆเลยนะ การรวมตัวของฉางเจี้ยนรูหงเนี่ย ฉันเชื่อมั่นเป็นพิเศษเลยว่า ขอแค่พวกเธอ2 คนยังอยู่ในกองพันวีเฟิง รูบิกแห่งคุณค่าของพวกเราอีกไม่นานก็จะหมุนได้อย่างแท้จริงแล้ว แต่เงื่อนไขก็คือ ต้องจัดการให้ดีซะก่อน นิสัยแย่ๆของกัวจือเจี้ยนเนี่ย พอได้คุยกับเธอแบบนี้ ฉันก็สบายใจขึ้นเยอะเลย เมืองหู ได้ยินมาตั้งนานแล้วว่าสนามนี้ไม่เลว เมืองหูสมคำล่ำลือจริงๆ สนามจะดีแค่ไหน มันก็ต้องเข้าข้างพวกเราสิ เลิกภูมิใจขนาดนี้ได้ไหม ยังต้องให้ภูมิใจอีกเหรอ พูดตามตรงนะ หัวหน้า ฉันยังรู้สึกว่าการที่พวกเรามาที่นี่เพื่อมาปะทะกับพวกเขา มันคือการไม่ยอมรับในตัวเองชัดๆ ล้วนเป็นการค้นหา ใช่ไหมล่ะ ระหว่างพวกเรากับพวกเขา รูปแบบก็ต่างกันอยู่แล้ว พวกเราล้วนแต่เพื่อปลูกฝังความรู้สึกต่อสงครามในอนาคต เมืองหู ในเมื่อพวกเขาจัดทีมกันแล้ว ก็คงจับทางได้แล้ว เมืองหู งั้นพวกเราก็เอาทางนี้ มาปิดกั้นให้หมดทางไปเลยคำพูดนี้ไม่มีที่ติ ถ้าเธอทำแต้มได้6-2จริงๆ ฉันก็ยังไม่ดีใจหรอกนะ ถ้าทำไม่ได้8-0ก็พิสูจน์ไม่ได้หรอกว่ารูปแบบของพวกเราจะเหนือกว่าพวกเขา น่าเสียดายสนามนี้จัง ใช่แล้ว สนามดีขนาดนี้ ถ้าได้ปะทะกำลังรบจริงอย่างเต็มที่ ก็คงจะดีมากเลยกำลังรบจริงกำลังรบจริง แค่ซ้อมรบฉันยังไม่กล้าลงมือเลย หัวหน้าอูใช่ไหม ฉันอูต้าโจ ฉันกัวจือเจี้ยนหัวหน้าทีมสนับสนุน ต่อไปนี้เรื่องของทีมรบพิเศษ ฉันจะรับผิดชอบดูแลความเป็นอยู่เอง หัวหน้ากลัว รับน้ำใจไว้แล้ว พวกเราไม่ต้อง หัวหน้าอูเกรงใจไปแล้ว เป็นทหารไม่ได้มีแค่เรื่องรบ ยังต้องกินต้องนอน ทั้งเต็นท์และอาหาร เอามาหมดแล้ว แถมเรายังเลือกที่ไว้แล้ว อยู่ตรงนี้แหละ ตั้งค่ายพักแรม อย่างนี้นี่เอง หัวหน้าทีมฝึกของเรายังรอเลี้ยงต้อนรับทุกคนอยู่นะ อย่าเลยดีกว่า มาแข่งกันแบบนี้ก็คือคู่ต่อสู้ ใช่ไหมล่ะ ถ้าวันนี้เจอกัน ตอนลงสนามจะลงมือไม่ลบ หัวหน้าโอเป็นคนตรงๆ งั้นขออวยพรให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดี ฉันจะนำคำพูดของคุณไปบอกหัวหน้าเราให้ รบกวนหัวหน้ากูแล้ว แต่งั้นไม่รบกวนแล้ว มีอะไรที่ช่วยบอกฉันได้ตลอด เรียกได้เสมอดีเบอร์โทรฉันได้เลยหัวหน้ากลัว ยืนกรานไม่ยอมเจอพวกเรา แม้แต่กินนอนยังจัดการเอง นี่หมายความว่าไงมาอย่างไม่เป็นมิตร พรุ่งนี้จะเริ่มแข่งแล้ว คืนนี้ไม่ต้องฝึกเพิ่ม แต่ต้องคิดแผนการรบให้ดี ลองคิดดูปัญหาที่อาจเกิดพรุ่งนี้ หัวหน้าซุยจะสู้แบบสลับกันรบจริงๆเหรอใช่ เขาเตรียมตัวมาพร้อม คือต้องการสู้แบบหนึ่งต่อหลายคนกร่างเกินไปแล้ว จะวางแผนมาดีก็ช่าง จะเก่งจริงๆก็ช่าง พรุ่งนี้แข่งกัน ก็รู้ผลแล้ว เจียงเซิ่งเฉียง มาเก็บแรงไว้ ไฮไลท์พรุ่งนี้ ต้องพึ่งพวกนายแล้ว รับรองทำภารกิจสำเร็จ ฉันไม่ได้โม้จริงๆนะ ถ้าพวกเราลงแข่ง
ต้องอัดอูตาโจจนหมอบแน่ อูตาโจคนนี้ฉันเคยได้ยิน เป็นตัวโหดเลย รับมือไม่ง่ายขนาดนั้น อย่างเมาหลินนาอยู่ฝ่ายไหน เป็นคนทรยศจนติดใจหรอ ฉันไม่ได้สรุปได้ พวกนายเถียงไปก็ไร้ประโยชน์ ฉันว่าเรื่องนี้ยังไงก็ไม่ถึงคิวพวกเรา หัวหน้า นายพูดอะไรหน่อยสิ ดูเขารู้เรารบ100 ครั้งไม่พ่าย ให้พวกเขาลองมือก่อน มีอะไรไม่ดี พูดแบบนี้ นายจะท้าชิงทีมแชมป์แล้ว ท้าชิง ก็ต้องหาคู่แข่งที่เก่งสุด ถึงจะพิสูจน์ฝีมือพวกเราได้ อูต้าโจคนนี้มาได้จังหวะพอดี หัวหน้า นายหมายความว่าเตียงเซิ่งเฉียงจะแพ้ ฉันไม่ได้พูดนะ เรื่องนี้ต้องแข่งถึงจะรู้ เรื่องนี้ พวกนาย3 คนรู้ก็พอ อย่าไปโวยวายข้างนอกล่ะ เข้าใจ พวกเราถ้าไม่ทำก็แล้วไป แต่ถ้าทำต้องทำให้ตะลึง จับตาดูเป้าหมายให้ดี รายงานล็อกเป้าหมายแล้ว ยิงขีปนาวุธไป2 ลูก ขีปนาวุธนำวิธีอินฟราเรด2 ลูก ยิง ท่านเข้ามาแล้ว รู้แล้ว ผู้การหลงยุ่งอยู่ละหัวหน้าทีมสนับสนุนบอกว่าข้าวกล่องเอามาส่งถึงที่แล้ว จะว่าไปหัวหน้าคนนี้รู้ใจจริงๆ ส่งข้าวมาได้ เวลาพอดี การแข่งครั้งนี้ถึงจะเลื่อนไปบ่ายโมง แต่ก็ใกล้จะจบแล้ว จบการแข่งทีมสีน้ำเงินชนะคะแนน7-1 การแข่งจำลอง2 รอบเมื่อเช้านี้ สู้ได้อึดอัดจริงๆ ถ้าเป็นพวกเรานะจะตบให้กบาลแยกเลยทุกปาก เป็นไงบ้าง พอจะเดาทางได้แล้ว รีบกินเถอะตอนบ่ายยังมีศึกหนัก หัวหน้าหัวหน้ากลัว รู้ว่าตอนเที่ยงพวกคุณไม่ได้ทำกับข้าวเลยเตรียมอาหารดีๆมาให้มาสิรีบนั่งเกรงใจจังลำบากแล้ว ไม่ลำบาก พี่น้องรีบนั่งสิ ดูสิเขาใส่ใจขนาดไหน ไก่ผัดพริกของเราอร่อยนะ คุณลองชิมดู อาหารของพวกคุณดูปุ๊บก็รู้ว่าคุณภาพดี ถ้าคุณกินอร่อย ก็คือรางวัลใหญ่สุดสำหรับเราแล้ว ไก่ผัดพริกนี้อร่อยมาก พอดีฉันอยากถามคุณหน่อย ทีมนั้นของพวกคุณทีมแชมป์รับประกันอยู่ระดับไหน คุณดูสิแค่ช่วงเช้านี้ เราก็จัดการไปแล้ว2 ทีม ถ้าเป็นระดับนี้หมด เย็นนี้คงไม่ได้กินที่นี่แล้ว เรื่องนี้ฉันตอบคุณไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณถามฉันว่าผักกาดขาวช่างละเท่าไหร่ ฉันอาจจะพอรู้ แต่ว่าทีมแชมป์เราก็เก่งเหมือนกัน แต่ฉันคิดว่าพวกคุณน่าจะไหว พูดจะดีนะ ผู้กองกลัว คุณไปทำธุระเถอะได้ พวกเราก็รีบกินข้าว เดี๋ยวต้องไปจัดสถานที่อีก พวกเราต้องขอบคุณเขาจริงๆ พี่น้องทีมฝึกซ้อมยังต้องวิ่งวุ่นช่วยงานลำบากพวกคุณแล้วจำเอาไว้ หาวิธีเอาบทเรียนจาก2 ทีมแรกมาหาจุดเด่นกลยุทธ์ของอีกฝ่ายเจียงเซิงเฉียงต้องรับมือด้วยความพลิกแพลงวันไทยหัดออกเดินทางคิดไม่ถึงเลย ทีมเก่ง2 ทีมของเรา พอเทียบกับพวกเขาแล้วเหมือนเด็กเล่นขายของเลยแปลว่ายังเก่งไม่พอ ถ้าไม่ได้สู้ศึกนี้คงไม่รู้เลยว่าเราห่างชั้นกับเขาขนาดนี้ น่าสนใจดีนะพี่น้อง เริ่มมาก็ทำเราเสียขบวนเลย เบิกตาดูให้ดี การปะทะที่เหลือห้ามแพ้เด็ดขาดแม้แต่รอบเดียวครับ แม้ว่าพวกเขาจะชนะรอบแรก แต่ก็ออกแรงมากไปเผยความสามารถเร็วเกินไป จุดประสงค์ชัดเจนมากแล้ว แผนรั่วไหลแบบนี้ไม่มีทางชนะหรอก วันนี้เราต้องทำให้พวกเขาแพ้ราบคาบ
จับตาดูโดรนของพวกเขาไว้ ทีมต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์เลี่ยงการประทะข้อมูลกับทัพน้ำเงิน ทีมต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์รับทราบ เตรียมกองกำลังโจมตีทางอากาศ รายงานผู้กองฝูงโดรนของเราโดนทั้งอุปกรณ์เลเซอร์และอุปกรณ์รบกวนของศัตรูสกัดกัน เสียหายหนักมากไม่สามารถออกรบได้แล้วศึกนี้สู้อย่างน่าเจ็บใจมาก มีแรงแต่ใช้ไม่ได้เลยคำสั่งหากพบเป้าหมาย ใช้กำลังยิงระยะไกลโจมตีพร้อมกันครับ ทำไมคุณถึงออกมาล่ะ มีสหายจากกรมฝึกทหารบกอยู่ ฉันจะไปวุ่นวายทำไมล่ะ อาจารย์ ฉันคิดว่าการประลองกับหน่วยรบพิเศษครั้งนี้ ไม่ยุติธรรมเลยทำไมพูดแบบนั้นล่ะ การค้นคว้าของเราเพิ่งจะเริ่มต้นกำลังคนก็ไม่มีอะไรเลย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการจัดระบบในอนาคต สหายแนวหน้าที่มาที่นี่ พวกเขาประลองเพื่ออนาคต แต่อนาคตยังมาไม่ถึง หน่วยรบพิเศษไม่เหมือนกัน พวกเขาเป็นทีมที่สมบูรณ์แล้ว ผ่านช่วงฝึกซ้อมปรับตัวมานานแล้ว ทั้งการยุทธวิธี และการใช้อุปกรณ์ล้วนมีพื้นฐานที่ดีมากแล้ว ภายใต้เงื่อนไขแบบนี้ มาท้าประลองกับพวกเรา นี่มันจงใจรังแกกันชัด แต่พวกเขามากันแล้ว ๆ จะปฏิเสธไม่ให้เขาก็ไม่ได้ ดังนั้นความหมายของฉันคือ ความจริงเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเราสู้พวกเขาไม่ได้ อาจารย์ไม่ต้องโมโหไปหรอก เธอดูออกว่าฉันโมโหเหรอ งั้นฉันเปลี่ยนคำใหม่ คุณผิดหวังยายเด็กคนนี้นี่ ตอนแรก ฉันคิดว่าการประทะครั้งนี้ยังไงซะก็น่าจะยื้อได้สัก3 วัน คิดไม่ถึงว่าไม่ถึง1 วัน ผู้เข้าแข่งขันของเราจะพังไม่เป็นท่าหมด อาจารย์ไม่ต้องโมโหไปหรอก ยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องยอมแพ้ หวังว่านะ หวังว่าพวกเจียงเซิ่งเฉียง จะกู้สถานการณ์กลับมาได้ทำไมเธอถึงไปยกย่องคนอื่น แล้วข่มพวกตัวเองล่ะ ถ้าเก่งจริง ใครจะไปข่มได้ ผู้กอง ผู้กองทำอะไรเนี่ย ลุกลี้ลุกลนเชียว มีเรื่องอะไร จบแล้วครับ ผู้พันเจียงแพ้แล้ว ถึงตาพวกเราลงสนามหรือยัง ผู้พันของเราบอกว่าให้กองพันที่ 1เข้าสู่สถานะพร้อมรบทันที เตรียมรอรับภารกิจตลอดเวลา เยี่ยมไปเลยพลสื่อสาร แจ้งทั้งกองร้อยรวมพลเดี๋ยวนี้ รับทราบ อึดอัดชะมัดเลย ท่านผู้บัญชาการทุกท่าน หน่วยรบพิเศษของเรามาครั้งนี้ จะพูดยังไงดีล่ะ ผิดหวังมาก ผิดหวังสุดๆ ตอนแรกก็จะมาประลองกันให้สนุกสักตั้ง นึกไม่ถึงว่าสุดท้ายจะกลายเป็น ผู้ใหญ่รังแกเด็ก ได้ยินมาตลอดว่ากองทัพที่8กำลังจัดการฝึกแบบใหม่ พวกเราก็อยากมาเรียนรู้และสัมผัสมาตลอด แต่หลังจากผ่านการประลองในวันนี้ ฉันรู้สึกว่า พวกเราคงมาเร็วเกินไป การฝึกแบบใหม่ของพวกคุณยังไม่สมบูรณ์พอจริงๆ ยังต้องพัฒนาให้มากกว่านี้ ท่านหัวหน้า แค่ชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่พบ ไม่ได้มีเจตนาอื่น พวกคุณคือผู้ชนะ มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ หัวหน้าสวี ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณนะ แต่ความจริงก็คือความจริง พวกคุณจัดการประลองเป็นเรื่องดี แต่ถ้าให้3 อันดับแรกของพวกคุณมาตั้งหน่วยรบแบบใหม่ คุณจะวางใจให้พวกเขาลงสนามรบไหม ท่านหัวหน้าทุกท่าน ตั้งแต่โบราณมา ชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นโจ แม่ทัพที่พ่ายแพ้ ฉันไม่มีอะไรจะพูด แต่ว่าฉันอยากเตือนผู้กองอู่
ฉันไม่ได้เป็นตัวแทนฝีมือที่แท้จริงของหน่วยรบแบบใหม่ ที่คุณชนะได้ นั่นเป็นเพราะคุณยังไม่เจอคู่ต่อสู้ที่แท้จริง เจียนเซิ่งเฉียง พูดตามตรงเลยนะ แพ้ก็คือแพ้ จะพูดเรื่องไร้สาระพวกนั้นทำไม สหายสัวเจี้ยนอัน อย่าพูดแทรกให้เขาพูด พูดก็พูด แน่จริงก็ลองท้าประลองกับทีมฝึกดูสิ ถ้าผลลัพธ์ยังเป็นแบบนี้ ฉันเจียงเซิ่งเฉียงจะยอมรับ แต่โดยดี ทีมฝึก พวกคุณไม่ใช่ตัวแทนของการฝึกครั้งนี้เหรอ ยังมีทีมฝึกไหนอีก หัวหน้าทีมสนับสนุนกัวจือเจี้ยน มีแค่เขาที่สามารถนำทีมฝึกมารวมตัวกันได้ ผู้พันเจียน ฉันรู้ว่า พวกคุณประลอง แพ้แล้วรู้สึกไม่ดี แต่คุณจะเอาคนคนหนึ่ง มาประลองกับฉันไม่ได้นะ คุณกำลังดูถูกใครอยู่ เสี่ยวกัวคนนี้เก่งมาก ทำงานสนับสนุนได้ดีเยี่ยม แต่พวกเรามาเพื่อประลอง หน่วยรบพิเศษของเรา สู้กับหน่วยรบหลักเท่านั้น ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ต่อล้อต่อเถียงกับคุณ ถ้าแน่จริง จัดการเขาให้ได้ คุณถึงจะมีสิทธิ์มาตัดสินแพ้ชนะที่นี่ว่าอย่างนั้น คุณก็แค่เอาหน่วยระดับล่างอย่างพวกเรามาสนองความสนุก ไม่ได้ท้าประลองกับกองทัพที่8กำลังหลักของหน่วยรบแบบไม่เลย ท่านหัวหน้าทุกท่าน คำท้านี้ฉันขอรับไว้ หน่วยรบพิเศษของเรามาครั้งนี้ ก็เพื่อบรรลุเป้าหมายการฝึกทหาร แต่เห็นได้ชัดว่า การประลองในวันนี้ยังไม่บรรลุเป้าหมายนั้น ดังนั้นถ้าทีมฝึก มีคนเก่งแบบนี้แล้วก็ ฉันก็หวังว่าท่านหัวหน้าทุกคนจะไม่ปิดบัง รีบพาตัวออกมา พวกเราอยากจะเห็นสักหน่อย ใช่แล้วเหล่าเติ้งงั้นก็ให้หน่วยทหารบกของพวกคุณตัดสินใจเถอะ ท่านหัวหน้า ท่านเป็นลูกบอลมาให้ฉันอีกแล้ว รองอธิบดีเติ้งต้องมีลูกบอลอยู่ที่เท้า ถึงจะโชว์ลีลาเตะที่ยอดเยี่ยมได้ แล้วหลง คุณนี่ชอบดูเรื่องวุ่นวายจริงๆ ไม่หรอก ที่เหล่าหลงพูด มีเหตุผลมาก พูดจากใจจริงเลยนะ ครั้งนี้พวกเราตั้งใจมา ถ้าไม่ได้เจอของจริงแล้วกลับไป คงอธิบายกับพวกหัวหน้าได้ยาก สหายกุจืดเจี้ยน ครับ พูดความจริงมา คุณสามารถตั้งทีมรับคำท้าได้เร็วไหม คือว่าลังเลอไหลไม่กล้าหรอก การประลองไม่ใช่เรื่องของฉันคนเดียว ต้องใช้เวลาสักหน่อย คุณต้องใช้เวลานานแค่ไหน1 วันพอไหม ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก คืนนี้หลัง3 ทุ่มก็พอแล้ว อูต้าโจ ครับ คุณยังมีไอเดียอะไรไหม ไม่มีไอเดียอะไรแล้วครับ ในเมื่อทุกคนเลือกผู้กองกัวออกมาแล้ว งั้นหวังว่าผู้กองกัวจะแสดงฝีมือที่แท้จริงออกมา มาสู้กับพวกเราให้เต็มที่ อย่าทำให้พวกเรา ต้องมาเสียเวลาอยู่ที่นี่อีกเลย สหายกัวจือเจี้ยน ครับ คุณยังมีข้อเรียกร้องอะไรอีกไหม ฉันไม่มีข้อเรียกร้องอะไร ก็แค่ คืนนี้คงส่งอาหารให้ทุกท่านไม่ได้แล้ว ดีเชิญนั่ง ตามแผนที่2ที่เตรียมไว้สำหรับการซ้อมรบ4 ทุ่ม การปะทะด้วยกำลังพลจริงจะเริ่มขึ้น หน่วยฝึกสอน เดิมทีก็เป็นหน่วยงานสำหรับการเรียนการสอนอยู่แล้ว ดังนั้นต้องทำหน้าที่ให้ดี ในการสนับสนุนและควบคุมการปะทะด้วยกำลังพลจริงครั้งนี้ นอกจากนี้เนื่องจากลักษณะของทั้ง2ทีมมีความคล้ายคลึงกัน งั้นก็เอาแบบตรงไปตรงมาเลย นั่นก็คือ โดยใช้ด้านทิศใต้ของภูเขาเฟิงหมิง สนามฝึกจำลองการรบในเมืองเป็นจุดอ้างอิง ทั้ง2ทีมออกเดินทางพร้อมกันเคลื่อนพลพร้อมกัน ใครสามารถยึดจุดสำคัญนี้ได้สำเร็จ และรักษาจุดนี้ไว้ได้เกิน2 ชั่วโมง และจัดการผู้บัญชาการของฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จ คนนั้นก็คือผู้ชนะ รองผู้บัญชาการเหลียง ดีมาก ฉันขอเสนอข้อหนึ่ง ในเมื่อทั้ง2ฝ่ายเลือกการปะทะด้วยกำลังพลจริงแล้ว งั้นฉันขอเสนอว่า ชื่อของจุดที่ทั้ง2ฝ่ายจะแย่งชิงกันนั้น เปลี่ยนสักหน่อย ชื่อของจุดแย่งชิงนี้ ให้เรียกว่าเมืองแชมป์ เรื่องนี้มันตลกเกินไปแล้ว เจียงเซิ่งเฉียงคนนี้แพ้จนเสียหน้าไม่เหลือชิ้นดีแล้ว ถึงกับดันกัวจือเจี้ยนออกมารับกระสุนแทน กัวจือเจี้ยนคนนี้ก็ช่างน่าสงสารจริงๆ ความรู้สึกตอนที่ถูกเรียกให้ลุกขึ้นมา ดูฉันนะดูฉันเป็นใคร ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
แต่ว่าพวกเขาในเมื่อยอมให้กัวจือเจี้ยนออกมาท้าดวลงั้นคนคนนี้มีความไม่ธรรมดาอะไรซ่อนอยู่จริงๆหรือเปล่าฉันว่าตอนนั้นนายก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอผู้นำทุกคนของพวกเขาไม่มีใครอยากรับเผือกร้อนนี้เลยแต่ก็โดนเจียงเซิ่งเฉียงคนนี้บีบจนไม่มีทางลงก็เลยต้องจำใจ ดันกัวจือเจี้ยนออกมาเสี่ยวกัวคนนี้ฉันมีความประทับใจในตัวเขาไม่เลวเลยนะทำงานก็ทุ่มเทสุดกำลังจัดการเรื่องสนับสนุนให้พวกเราได้ดีมากด้วยแต่ในฐานะคู่ต่อสู้ก็จะทำเป็นเล่นไม่ได้พยายามอย่าทำให้เขาต้องอับอายเกินไปแน่นอนอยู่แล้วอย่างน้อยก็กินไก่ผัดพริกของเขามาแล้วยังไงก็ต้องไว้หน้าเขาสักหน่อยใช่ไหมล่ะใช่ไว้หน้าเขาสักหน่อย ผู้กองถ้าต้องมีการต่อสู้ระยะประชิดจะทำยังไงดีถึงเวลาต้องสู้ก็ค่อยสู้อย่าทำให้ใครบาดเจ็บรับทราบครั้งนี้รองผู้อำนวยการตั้งเลือกการรบในเมืองสนามฝึกจำลองเป็นจุดแย่งชิงมีความหมายแฝงอยู่มากด้านหลังก็คือภูเขาเฟิ่งหมิงฉันส่งแผนการให้พวกคุณแล้วเตรียมตัวให้พร้อมทุกคนครับสำหรับพวกเราทั้งสองฝ่ายถ้าอยากไปถึงเมืองแชมป์ให้เร็วที่สุดเห็นได้ชัดว่าการข้ามเขามีระยะทางที่ใกล้กว่าและใช้เวลาน้อยกว่างั้นก็ยึดยอดเขาเฟิ่งหมิงไว้ก่อนก็แล้วกันแต่ถ้าเรายึดยอดเขาเป้าหมายจะชัดเจนเกินไปจะถูกฝ่ายตรงข้ามใช้กำลังพลโจมตีอย่างหนักได้ง่ายผู้กองฉันยังมีความกังวลอีกอย่างฝ่ายตรงข้ามเป็นหน่วยรบพิเศษมีความได้เปรียบกว่าเราในการรบในเมืองถึงแม้ว่าเราจะยึดเมืองแชมป์ได้ก่อนแต่เวลาป้องกันจริงๆก็ยากอยู่ดีอย่างเมาหลินอย่างน้อยนายก็เคยเป็นหน่วยรบพิเศษมาก่อนนะยังจะกลัวเรื่องนี้อีกเหรอฉันไม่ได้กลัวแต่พูดตามความจริงนายมีไอเดียอะไรไหมถ้าหมัดของพวกเราแข็งไม่พองั้นก็ต้องใช้สมองให้มากขึ้นในเมื่อเรากำลังต่อสู้ด้วยกองกำลังรูปแบบใหม่งั้นก็ต้องแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของกองกำลังรูปแบบใหม่ออกมาบ้างนี่มันเวลาไหนแล้วพวกนายสองคนอย่ามัวแต่พูดจะมีรับลมคมในเลยมีแผนอะไรก็รีบพูดมาเถอะฉันร้อนใจจะตายอยู่แล้วพวกเราแบบนี้หัวหน้าวิธียั่วโมโหวันนี้คุณกับหลงหยวนซานแสดงได้สมจริงมากคุณจะไม่ไปหาตัวกัวจือเจี้ยนเพื่อสอนทักษะการรบให้เขาหน่อยเหรอมีอะไรให้สอนล่ะอาจจะกระทบการแสดงฝีมือของเขากระทบไอเดียแปลกใหม่ของเขาคุณนี่ใจเย็นจริงๆฉันไม่ได้ใจเย็นเลยสักนิดฉันหวังมากๆให้กัวจือเจี้ยนชนะถ้าเขาชนะสำหรับงานต่อจากนี้ของเราจะมีค่าอ้างอิงที่ยิ่งใหญ่มากถ้าอย่างนั้นถ้าวันนี้เจียงเซิ่งเฉียงไม่เริ่มก่อนคุณก็จะเริ่มการรบครั้งนี้เองถ้าเจียงเซิ่งเฉียงไม่เริ่มนายคิดว่ากัวจือเจี้ยนจะนั่งติดเหรอถึงกัวจือเจี้ยนจะนั่งติดสวิหลิงโจวินอย่างนายจะหุบปากได้เหรอปิดบังอะไรคุณไม่ได้จริงๆแต่คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่ากัวจือเจี้ยนจะท้าอู่ต้าโจก่อนแน่นอนสินายคิดว่ากัวจือเจี้ยนยอมแพ้ล่ะผ่านเรื่องราวมากมายกัวจือเจี้ยนได้รับการขัดกลาเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆเทียบกับแพ้ชนะจริงๆฉันดีใจมากกว่าที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาถ้าบอกว่าตอนนี้เขาเป็นนักดาบอย่างน้อยก็รู้ว่าเขาควรชักดาบยังไงฉันว่าคำพูดของคุณอาจจะพูดเร็วไปหน่อยถ้าคืนนี้เขาแพ้จริงๆถ้าแพ้จริงๆก็แปลว่ายังไม่เก่าพอไม่เก่าพอก็ต้องขัดกลาต่อฉันว่าสวีลิงจวินทำไมนายคำถามเยอะจังดูสิถามมาตลอดทางเลยฉันพอแล้วไปฝ่ายกำกับเธอพูดมากจริงๆหัวหน้าทีมพวกเขาออกเดินทางแล้วกำลังมุ่งหน้าไปทางเขาเฟิ่งหมิงลุยตามแผนครับหน่วยย่อยเป็นไงบ้างไม่มีข่าวเลยรายงานจับคลื่นความถี่อีกฝ่ายได้แล้วแทรกเข้าไปครับรายงานมีสัญญาณน่าสงสัยแทรกเข้ามานี่คือสัญญาณอย่างเชิงรักษาความถี่ปกติไว้อย่าให้อีกฝ่ายรู้ตัวมาเร็วจริงๆอีกฝ่ายจับคลื่นเก่งจริงๆดูออกเลยว่าคนส่งสารเป็นมือโปรอุปกรณ์ใหม่หลอดนี้ของเราเจ๋งมาก
แมวป่าเรียกอินทรีหัวหน้าสิ่งที่แมวป่าพบคือเครื่องยิงแบบใหม่เนื่องจากกำลังส่งสูงมันก็คือฐานจำลองของศูนย์บัญชาการฝ่ายแดงเลยหลอกตาได้เนียนมากของปลอมเหล่าชุยแทร็กเข้าไปได้ยังแทร็กเข้าแล้วแต่ฝ่ายแดงมีคนเก่งโทษจันจ่อไม่เข้าแทร็กต่อไปครับบอกแมวป่าถอยกลับมาทันทีครับแมวป่าถอยกลับมาทันทีรับทราบถอนตัวค้นของดีบนตัวพวกเขาหน่อยเอาไปให้หมดครับเราเดาว่าจะมีซุ่มโจมตีแต่ไม่คิดว่าจุดซุ่มจะอยู่ใกล้จุดล่อขนาดนี้เพิ่งได้รับคำสั่งเตรียมจะกลับแล้วใช่ไหมต้องการรวบตอนหันหลังกลับนี่แหละยังไงพวกนายก็ตอบรับคำสั่งแล้วงั้นก็อยู่เฉยๆไปเถอะรบเสร็จแล้วจะมีคนมารับพวกนายเองวิธีรบนี้โหดจริงแม้แต่เฉลยก็ไม่เอารู้ไหมฉายาหัวหน้าหมู่เราคืออะไรโหดแต่พูดน้อยดูพี่ฮันนี่แบตเตอร์อย่างฉันสินายนี่แหละพูดมากหัวหน้าหงพูดไว้เลิกพูดไร้สาระออกเดินทางครับอยากเมาหลินรายงานใครไปปกฟองจัดการเก็บเรียบร้อยให้อย่างเมาหลินทำตามแผนครับหัวหน้าหน่วยย่อยฝ่ายแดงกำลังรวมพลไปยอดเขาเฟิ่งหมิงใกล้จะถึงยอดเขาแล้วลุยไหมปล่อยพวกเขาไปก่อนพยักรับทราบลิ้นอีหูมาครับหมู่ลาดตระเวนของพวกนายรับผิดชอบแค่ดูความปลอดภัยทางเหนือของเขาถ้าเจอคนประปรายระหว่างทางจัดการได้เลยครับถ้าเจอกองทัพใหญ่ฝ่ายน้ำเงินส่งสัญญาณทันทีจำไว้เพื่อกันไม่ให้ฝ่ายน้ำเงินอ้อมมาทางฝั่งเหนือต้องอยู่ในกำมือเราเสมอครับเข้าใจแล้วไปทุกทิศทางบนยอดเขาเฝ้าระวังให้ดีรับทราบพวกนายคุ้นเคยพื้นที่ดีกว่าตอนนี้ยึดเขาเฟิ่งหมิงได้แล้วเมื่อได้จุดสูงสุดนี้มากองกำลังสีน้ำเงินคิดจะข้ามเขาเฟิ่งหมิงเพื่อไปเมืองก้นโจวินคงจะยากแล้วข้ามเขามีคนขวางทางอ้อมเข้าไปก็แล้วกันก็กลัวศัตรูโจมตีจากที่สูงยากจริงๆไม่แน่หรอกตามหลักแล้วกองกำลังสีน้ำเงินอยู่ใกล้เขาเฟิ่งหมิงมากกว่าแต่ยังไม่ปรากฏตัวสักทีเกรงว่าจะมีแผนอื่นท่านหัวหน้าพูดถูกยิ่งไปกว่านั้นนี่ไม่ใช่การรบแบบลุกลับทั่วไปพูดถึงก็มาเลยกองกำลังสีน้ำเงินมาแล้วอูเตอร์โจมั่นใจมากฝีมือไม่เลวน่าเสียดายหัวหน้าหมู่สู้กันดูเดือดดีนะฉันว่าพวกเขาไม่ได้กะจะอ้อมไปทางเหนือแต่จะบุกขึ้นเข้าโดยตรงเอาแบบนี้ไหมพวกเราไปจากด้านข้างช่วยโจมตีสนับสนุนเลิกพูดมากผู้บังคับกองร้อยสั่งเด็ดขาดให้ถอนกำลังจากยอดเขารับทราบสงครามสมัยใหม่ยึดยอดเขาได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะรักษาไว้ได้กระสุนแบบใหม่นี้ร้ายกาจมากจริงๆนี่ยิงได้สวยคราวนี้กองกำลังบนยอดเขาก็จบเพลแล้วยึดยอดเขาเมื่อกี้กองกำลังสีน้ำเงินจงใจปล่อยจุดสูงสุดบนเขาไปจุดประสงค์ก็เพื่อใช้กระสุนแบบใหม่นี้กำจัดกองกำลังสีแดงบนยอดเขาแล้วค่อยขึ้นยอดเขาอย่างสบายใจดูเหมือนว่าการรบแบบดั้งเดิมกับการรบพิเศษแบบใหม่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเดิมทีก็เป็นการรบแบบหน่วยย่อยคราวนี้เสียหายหนักเลยใจเย็นนี่เพิ่งจะเริ่มต้นหลี่ซงเว่ยปาติดเบ็ดแล้วกลับไปที่ยอดเขา
ปลกจริง พวกนี้ยังไม่ตาย เจ้าเล่ห์จริง ๆ เมื่อกี้พวกเขาคงจะแอบย้ายตำแหน่งแล้วจุดประสงค์คืออะไร ก็เพื่อล่อให้กองกำลังสีน้ำเงินเผยจุดยิง แล้วค่อยโจมตี รบกันมาถึงขั้นนี้ เริ่มสนุกขึ้นแล้วสิ ดูเหมือนพวกนั้นจะได้ข่าวมาตั้งนานแล้ว เลยซ้อนแผนซะเลยแล้วชุยฐานบัญชาการกองกำลังสีแดงอยู่ที่ไหน สัญญาณบอกได้แค่จุดต้องสงสัย ต้องส่งคนไปลาดตระเวนพื้นที่จริง ถึงจะยืนยันได้ซานเมาล่ะซานเมาอยู่ไหน ไม่มีข่าวคราวเลย เป็นไปได้มากว่าจะถูกจัดการไปแล้ว หัวหน้าฉันขออาสานำทีมไปยึดฐานบัญชาการสีแดง เขาเป็นแค่หัวหน้าทีมสนับสนุน จะมีฝีมือขนาดนี้เลยเหรอหัวหน้าอูเป็นอะไรไป ฉันขอเสนอให้ย้ายฐานบัญชาการ ไม่งั้นอาจจะถูกล็อกเป้าได้ทันที ไม่เล่นซ่อนหากับพวกนั้นแล้ว ย้ายฐานบัญชาการรองหัวหน้านำคนไปยึดเมืองก้วนจูวินมาให้ฉัน รับทราบ รายงานบีบให้ฐานบัญชาการสีน้ำเงิน ออกจากที่กำบังใต้ดินได้สำเร็จ เยี่ยมมากทำไมต้องบีบให้พวกเขาออกมาด้วย ใช้ขีปนาวุธเจาะทำลายบังเกอร์ยิงตรง ไม่คุ้มกว่าเหรอ มี2เหตุผลเจ้าหน้าที่แนวหน้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ เลยไม่มีวิธียืนยัน เหตุผลที่2นายลองถามหัวหน้ากัวดูสิ ๆ โดนของพวกนายฝึกมาตั้งนาน ก็ต้องเอามาใช้ประโยชน์บ้างสิ เข้าใจแล้ว ฉันจะสั่งการลาดตระเวนและติดตาม เดี๋ยวนี้ ฟ้าสางแล้ว การรบครั้งนี้ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แม้จะยืนยันตำแหน่งใหม่ของฐานบัญชาการสีน้ำเงินได้แล้ว แต่มีคนแค่นี้จะไปทำอะไรได้ อย่าลืมสิ นี่คือการแข่งขุมกำลังรบรูปแบบใหม่ เบื้องหลังทหารทุกนายล้วนมีระบบการรบที่แข็งแกร่ง คอยสนับสนุนอยู่ ท่านหัวหน้าพูดถูก เป็นชั้นที่อินเกินไป ยังยึดติดกับยุทธวิธีแบบดั้งเดิมอยู่ หลังจากเข้าเมืองแชมเปี้ยนแล้ว ระบบรบกวนสัญญาณและขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน ครับ ประจำการทันที รายงานรองหัวหน้าส่งข้อความผ่านรหัสสลับมาว่าเมืองแชมเปี้ยนถูกกองทัพแดงยึดแล้วคาดว่าอีก20 นาทีศูนย์บัญชาการกองทัพแดงจะเข้ามาตั้งรองหัวหน้าร้องขอโจมตีเมืองแชมเปี้ยนด้วยอาวุธหนักหลังจากทำลายจนหมดแล้วฝ่ายเราข้อยึดคืนกล้าเสียสละตัวเอง จัดให้ตามคำขอแจ้งฝูงโดนเอาขีปนาวุธทั้งหมดถล่มเมืองแชมเปี้ยนให้หมด เล่นแบบนี้ไม่ค่อยถูกกฎเท่าไหร่นะในสนามรบมีกฎที่ไหนกันโจมตีครับ กองทัพน้ำเงินบ้าไปแล้ว จะระเบิดเมืองแชมเปี้ยนทิ้งจริง จริง ใช่สิ อูตาโจคนนี้ กล้าได้กล้าเสียจริง จริง
ความเสียหายฝูงโดนกองทัพน้ำเงิน100%คิดไม่ถึงเลยจริงๆ กูจือเจียนคนนี้ จะเป็นแม่ทัพที่มีฝีมือ รายงานระบุตำแหน่งรถบัญชาการกองทัพน้ำเงินสำเร็จแล้ว แล้วจะรออะไรอีกล่ะ ยิงเลย เกิดอะไรขึ้น รายงานผู้กองอู่รถบัญชาการถูกโดนกองทัพแดงล็อกเป้าแล้วรีบกระโดดลงรถเร็ว อยากจับเฉลยนายก็เปลี่ยนปืนสิ ฉันไม่ชอบจับเชเลย แล้วจะเอายังไง ให้โอกาสนายสู้กันสักตั้ง มาสิ 来吧。 พอแล้วไม่สู้แล้ว ฉันชนะนายไม่ได้หรอก นายกก็ชนะฉันยากเหมือนกัน ไม่ได้จะว่าพวกนายนะ มีมารยาทหน่อยได้ไหม ไม่รู้จักน้ำใจนักกีเลย นายเป็นหัวหน้าหน่วยสนับสนุนแท้ ยิ้มแย้มทั้งวัน แต่ลงมือหนักจังนะ คอยดูเถอะวิดีโอนี้ต้องเก็บไว้เป็นช็อตเด็ดเลย ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าเขาจะไม่ปล่อยกลัวจืดเจี้ยนจอมเล่นละครคนนี้ไปได้ยังไง คิดไม่ถึงเลยว่า หน่วยรบพิเศษจะพ่ายแพ้ราบคาบผิดคาดจริง รายงานของวันนี้ ฉันมีเรื่องให้เขียนเยอะเลย เพิ่งซ้อมรบเสร็จก็ท้าสู้กันเลยสองคนนี้ พลังล้นเหลือเกินไปแล้ว คนหนุ่มพลังก็ต้องล้นเหลือเป็นธรรมดา อีกอย่างใครจะยอมแพ้ล่ะ จะไม่ห้ามจริงเหรอทำไมต้องห้ามด้วย การต่อสู้ก็เป็นวิธีสื่อสารปกติแบบหนึ่ง มีเหตุผล ทีมฝึกซ้อมของพวกนาย ถือว่าซ่อนคนเก่งไว้เยอะเลย อย่างเมาหลินคนนั้นก็สู้เก่งมาก คิดไม่ถึงว่าผู้บัญชาการอย่างนาย ก็ไม่เลวเหมือนกัน แต่ว่าศึกวันนี้ ถือว่าเราเสมอกัน ต้องไว้หน้าผู้บังคับบัญชาบ้าง พอได้แล้วนายนะหน้าอกยังเจ็บอยู่แล้วสิ
ฉันแค่เป็นห่วงว่าซี่โครงนายจะประท้วงไปจนมืด การมาครั้งนี้ ฉันลองคิดดูแล้ว ถ้าหากว่าฉันหลี่ซงเว่ยระวังให้มากกว่านี้อีกนิด หรือว่าเจ้าเด็กอย่างเมาหลินนั่นรอบโจมตีฉันคาดการไว้ล่วงหน้าสักหน่อย ผลลัพธ์ก็คงไม่ออกมาเป็นแบบนี้ ตั้งแต่โบราณมาสิ่งที่ผู้แพ้หนีไม่พ้นที่สุด ก็คือกับดักความคิดที่มีคำว่าถ้าหากมันไม่เหมือนกันสักหน่อย ไม่เหมือนกันตรงไหน ที่ฉันมาครั้งนี้ ก็เพื่อมาเจอท็อปทรีของพวกนาย แต่ใครจะไปคิดล่ะว่า พวกเขาจะทนไม้ทนมือไม่ได้ขนาดนั้น นายดูสิ นายเป็นแค่ หัวหน้าหน่วยสนับสนุน ก่อนหน้านี้ยังพาลูกน้องมารินน้ำชาให้พวกเราอยู่เลยพริบตาเดียว ก็กลายเป็นทหารยอดฝีมือกันหมดแล้ว พวกนายเล่นหักมุมกันขนาดนี้ นี่เลยกลายเป็นเหตุผลของคำว่าถ้าหากของนายงั้นสิ ไม่งั้นจะให้ทำยังไงล่ะ ยังไงนายก็ต้องกลับไปเขียนรายงานทบทวนตัวเองให้ฉันอยู่ดี มันก็เหตุผลเดียวกันแหละ ฉันมีวิธีหนึ่งนะ ที่จะช่วยให้รายงานของนายผ่านได้ ลองว่ามาสิ นายก็บอกไปว่ากองทัพที่8จัดเตรียมไว้แต่แรก ก็คือทีมของฉันโกจือเจี้ยนท็อปทรีก็แค่ตัวหลอก มีไว้ตบตาพวกนายโดยเฉพาะ นายเลิกหลงตัวเองได้แล้ว ได้ไหม ใครจะไปเชื่อ ไม่ต้องสนว่าจริงหรือปลอม แค่ผ่านด้านไปได้ก็พอแล้ว นายมันบ้าบิ้นจริงๆ แต่ก็ดีเหมือนกัน ถ้าทำตามที่นายพูดจริงๆ ก็เท่ากับเอารองผู้บัญชาการเหลียงของพวกนายไปขายทิ้งเลยนะ ฉันยังเรียกคนมาอีกคน ใครเหรอ รายงาน หัวหน้าอู่ หัวหน้าหน่วยรบพิเศษของพวกนาย สายตาเฉียบแหลมจริงๆ ถูกหัวหน้าหน่วยสนับสนุนของพวกนายหลอกเข้าแล้ว ฉันว่านะ ก็เหมือนคนตาบอดนั่นแหละ นั่นเพราะเขายึดติดกับความคิดเดิม พอได้สติกลับมาก็หาบุคคลสำคัญทั้งสองคนเจอทันที ดูเหมือนว่าเขาต้องการจะทบทวนแผนใหม่ทั้งหมด หัวหน้าอู่นายบอกว่ามีภารกิจสำคัญเลยเรียกฉันมา คงไม่ได้จะมาสู้กับฉันหรอกนะ ฝีมือต่อสู้แบบงูปลาของฉันคงไม่ไหว คุณค่าของเสนาธิการเหลียงไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้ ฉันขอถามก่อนเลยนะ คนอย่างเสนาธิการเหลียง ผู้เชี่ยวชาญด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ถูกนายหลอกมาได้ยังไง เขาขอร้องฉันเอง ใช่แล้ว มาเชิญตั้ง3 ครั้ง แถมยังเป็นการตั้งทีมชั่วคราวอีก โอเค งั้นฉันจะไม่อ้อมค้อมกับพวกนายแล้ว ที่เชิญทั้งสองคนมาวันนี้ ความจริงฉันแค่ต้องการ รู้จักปากของพวกนาย สาเหตุที่แท้จริงที่ฉันพ่ายแพ้ ถ้าพูดในแง่ของยุทธวิธี พวกเราได้เปรียบอยู่นิดหน่อย หมายความว่าไง ตอนที่พวกนายต่อสู้กับเจียงเซิงเฉียง ฉันรับผิดชอบงานสนับสนุนที่เกี่ยวข้อง และในตอนนั้นเอง ฉันก็สังเกตเห็นรูปแบบการสั่งการและติดต่อ รวมถึงความเคยชินของพวกนาย ว่าแล้วเซียว ฉันจะบอกพวกนายนะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของเราครั้งนี้ ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน แต่กลับมาพลาดถ้าให้พวกนาย พวกเรากลับไปทบทวนแผนตั้งหลายรอบ ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอ ที่แท้ปัญหาก็อยู่ที่นาย แต่ความจริงฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี นายเป็นแค่หน่วยสนับสนุน แถมไม่ได้ อยู่ในพื้นที่จริง ข้อมูลที่ได้ก็น้อยมาก นายอาศัยแค่เงื่อนไขนี้ ก็กล้าให้หยางเมาหลินบุกเดี่ยวเข้าไป รายละเอียดที่ชัดเจนและแนวคิดบางอย่างในเรื่องนี้ ฉันอธิบายให้ละเอียดไม่ได้ แต่สิ่งที่ฉันบอกหัวหน้าอู่ได้ก็สำหรับสัญญาณอิเล็กและการส่งผ่านข้อมูล รวมถึงในเวลาอันสั้น การกำหนดแผนรับมือได้มากกว่า1 แผน สิ่งเหล่านี้สำหรับฉันแล้ว มันกลายเป็นปฏิกิริยาตอบสนองตามสัญชาตญาณ สัญชาตญาณ แน่นอน เพิ่งแค่นี้ยังไม่พอหรอกที่สำคัญที่สุดคือ หัวหน้ากลัวของเรา หัวหน้ากลัวของเรา รวมถึงการคาดเดาคู่ต่อสู้ และการรับมือเฉพาะหน้า สิ่งเหล่านี้ช่วยเติมเต็ม และช่วยเหลือฉันได้มากสำหรับการต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในรูปแบบของยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่แหละคือกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะ หายากนะเนี่ย ที่ชมฉันแบบนี้เป็นครั้งแรก ฉันชักจะไม่ชินซะแล้ว ฉันไม่ได้ชมสักหน่อย นี่เรียกว่าการหาหรือเรื่องงานต่างหาก ดูออกอยู่ แต่ว่าหลังจากฟังการวิเคราะห์การรบของเสนาธิการเหลียงแล้ว ฉันก็ได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งจริงๆ1+1ของพวกนาย มากกว่า2 มากกว่า2เปลี่ยนหน่วยรบเดียว ให้กลายเป็นหน่วยรบใหม่ทั้งหมด แม้จะดูเหมือนคล้ายกับหน่วยรบพิเศษของกองทัพเรามาก แต่ความจริงแล้ว ในการพลิกแพลงบนสนามรบ รวมถึงวิธีการรบก็มีขอบเขตที่กว้างขวางกว่า หัวหน้าอู
สมแล้วที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกองกำลังรูปแบบใหม่ จับจุดสำคัญได้ทันที พอได้ฟังคำพูดของพวกนาย ฉันก็ถือว่ามันไม่เสียเที่ยว หัวหน้ากลัว นายคิดยังไง ฉันกำลังคิดถึงสิ่งที่นายเพิ่งพูด ส่วนรวมมากกว่าผลรวมของส่วนย่อย แล้วอนาคตของกองกำลังรูปแบบใหม่ของเรา ทิศทางจะไปทางไหนกันแน่ ทิศทางในอนาคตความจริง ก็ไม่มีใครตอบได้ ทุกคนต่างก็ต้องคลำทางเดินไปทั้งนั้น ยังหารือเรื่องนี้กันอยู่ตลอด แต่หลังจากที่พวกนายฝึกซ้อมเสร็จ ผลลัพธ์ก็ยังไม่แน่นอน ถ้าหากต้องแยกย้ายกัน พวกนายก็แค่ กลับบ้านใครบ้านมันก็เท่ากับว่ามอบให้แต่ละกองทัพโปรยพริกป่นลงไป แต่ถ้าพวกคุณรวมตัวกัน พูดมาถึงจุดสำคัญแล้วทำไมไม่พูดต่อล่ะ จุดสำคัญนี้ ต้องให้คนสำคัญจัดการ เอาล่ะ สิ่งที่คนพูดก็พูดไปหมดแล้ว สนาธิการเหลียงรบกวนเวลาคุณแล้ว ขอบคุณที่อุตส่าห์มา ได้งั้นพวกคุณคุยกันไปนะ ฉันรอคุณอยู่ข้างนอก ผู้กองอูมีอะไรจะชี้แนะอีกไหม จุดสำคัญคนสำคัญ ดูเหมือนว่าอูต้าโจต่อการประลองครั้งนี้ จุดประสงค์และความหมายที่ซ่อนอยู่ เข้าใจได้อย่างท่องแท้ ความลับของผู้บัญชาการเขตกำลังจะถูกเปิดเผยหมดแล้ว อูต้าโจคนนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ทั้งสองทีมสามารถเปิดอกคุยเรื่องรูปแบบการพัฒนาได้ ถือเป็นเรื่องดี และยังให้ผู้บัญชาการเขตได้เห็นกองกำลังรบรูปแบบใหม่ ในการทดลองรูปแบบต่าง ฉันจะบอกคุณนะ สนาธิการเหลียงคนนี้ เป็นอาวุธลับที่ร้ายกาจมาก ถ้าวันหน้าคุณตั้งทีม ขาดเธอไปไม่ได้เด็ดขาด ตั้งทีมอะไรกัน รอให้การฝึกจบลง ฉันก็จะกลับไปเป็นครูฝึก สบายและอิสระ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวแล้ว คุณอย่ามาแสดงละครกับฉันเลย พอการแข่งขันจบปุ๊บ ฉันก็เรียกคนทั้งทีมออกไป เพื่อไปสืบเรื่องของคุณแค้นฝังหุ่นขนาดนี้เลย เป็นทานแล้วไม่ผูกใจเจ็บ ก็เป็นอายโง่แล้ว กลัวจืดเจี้ยนอย่างฉันเป็นเหมือนกระดาษเปล่า ทนให้พี่มาสึกแบบนี้ไม่ไหวหรอก นี่ยังเรียกตัวเองว่ากระดาษเปล่าอีกเหรอ ผู้กองกลัว ฉันกลับไป หลังจากดูประวัติของคุณแล้ว พูดตามตรงนะ ฉันอึ้งไปเลย ถ้าเราสองคนมีวาสนาต่อกัน ต้องเป็นในสนามรบแน่นอน คู่หูเป็นตายที่สนิทที่สุด สันติภาพคือรางวัลสูงสุดของทหาร พวกเราไม่อยากให้มีสงคราม ในเมื่อเป็นคู่หูเป็นตายไม่ได้ งั้นก็มาเป็นคู่แข่งในสนามฝึก เป็นหินรับมีดให้กันและกัน ตกลง ฉันรับรองเลยว่าจะลงมือหนักขึ้นทุกครั้ง จะรอดู